เห็นว่าทะเลาะกับพี่ฮั่นบ้านแตกไปเลย what happened คนมองพี่ฮั่นแบบ so hot so sexy พอเขามาอยู่กับคุณพี่จียอนเขาก็จียอนว่าคบผู้ชายเกาหลีกับคบผู้ชายไทย what's the difference เรื่องนิสัยกันแล้วกันไม่จริงเหรอไม่เคยเรียนเกาหลีเหรอHello and welcome to I Can Teach บ้านข้างๆอ่ะเขาคิดว่าเป็นซ่องยินดีต้อนรับจียอนค่ะอันยองงั้นหนูขอถามพี่จียอนเลยเห็นว่าทะเลาะกับพี่ฮั่นบ้านแตกไปเลย what happened คือเอาจริงๆพี่เป็นคนที่ชอบอยู่บ้านพี่ฮั่นก็แบบบางทีพี่ฮั่นก็จะแบบอยากไปแบบใช้ชีวิตแบบข้างนอกบ้านไงเหมือนแบบอยากชิลๆอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะตื่นกว่าจะทำอะไรใช้เวลานานใช่ไหมคะนานมากพี่ฮั่นก็จะแบบงุนงิดตรงนั้นเฉยๆแล้วทะเลาะกันจนบ้านแตกคือยังไงคือคนนึงอยากออกบ้านและคนนึงแต่งตัวนานคือพี่ฮั่นเป็นค่อนข้างตรงเวลามากๆคือแบบเวลามันแบบมีคุณค่าคือเอาจริงๆป้าผู้ชายการแต่งตัวมันแบบมันแบบเอาจริงๆนะผู้ชายเดี๋ยวนี้เอายาสระผมล้างถูยังมีอะแต่แบบผู้หญิงกว่าแต่ละอย่างผู้หญิงคือแบบต้องแต่งหน้าอีกต้องแบบทำผมอีกอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะสระผมแล้วเป่าผมก่อนอย่างเงี้ยใช่มันใช้เวลานานไงแล้วแบบพี่ก็มีน้องหมาอีกน้องหมาตัวนึงเป็นหมานะคะไม่ใช่หมาเป็นหมานะคะไม่ใช่หมาก็เลยพี่ก็ต้องแบบดูแลน้องก่อนที่จะออกไปหรือแบบถ้าสมมติว่าแบบน้องต้องไปออกไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็คือแบบพี่ก็ต้องแต่งตัวลูกอีกอย่างเงี้ยแล้วมันต้องแบบรู้ว่าทำไมนะตอนแรกคิดว่าเข้าใจพี่จียอนนะอีกอะไรอย่างเงี้ยมันคือใช้เวลาแต่แบบพี่เขาก็คือคนเดียวเลยไงแค่นั้นก็จบเนอะปะแต่คงฉันคือแบบมีหลายอย่างหลายสิ่งอย่างเนอะไหมไม่แต่หนูอยากรู้ไอ้ตอนทะเลาะกันเนี่ยเถียงกันยังไงเรามีอะไรไปเถียงเขาเราเป็นคนซ้ายอ่ะก็เถียงด้วยปากไงหนูนี่มันโง่จริงๆทำไมหนูไม่คิดว่าพี่จียอนต้องเถียงด้วยปากดีนะเขาไม่ใช้กีเถียงว้าวเขาก็จะแบบนิ่งๆไม่พูดแต่ว่าแบบสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเรดาร์บางอย่างมันจะออกจากร่างกายเขารู้ว่าโกรธแบบรู้เลยว่าแบบเขาไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำไงเราก็ง้อที่ลาอย่างเงี้ยพยายามจะง้อแล้วเคยมีกำแพงของเรื่องภาษาไหมมีปัญหาไหมกับคู่จริงๆมีสำหรับหมายถึงว่าสำหรับพี่จีก็คือมีนะโชคดีที่เวลาพี่ฮั่นพูดอ่ะก็คือแบบถ้าสมมติว่าไม่ใช่แบบคำแบบภาษาแบบยากๆอ่ะก็คือแบบพี่ก็จะเข้าใจอยู่แล้วเราก็รู้มีนิ่งการที่แบบเขาพูดกับเราไงแต่บางทีอ่ะอยากอธิบายแบบรายละเอียดว่าแบบฉันรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงแต่บางทีฉันก็ไม่รู้จักใช้คำว่าอะไรของภาษาไทยซึ่งพี่ก็ใช้ภาษาเกาหลีก็ไม่ได้อังกฤษก็ไม่ได้เพราะว่าพูดไปก็เท่านั้นเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีก็เลยแบบบางทีก็คือแบบอึดอัดกับตัวเองมากๆแล้วแบบบางทีก็แบบกรี๊ดอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรพิเศษเปล่าที่มันคุยไม่รู้เรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ปะหรือยังไงที่แบบอธิบายมันยากยังไงอะคะมันด้วยสะสมก่อนหน้านี้พี่จีเป็นคนที่แบบสะสมแบบไม่ค่อยพูดอะไรก็คือแบบไม่เป็นไรแต่พี่ฮั่นเป็นคนที่พูดแต่ว่าเวลาแบบเขาพูดอ่ะพี่ก็จะหนีเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาคือพี่เป็นคนที่ไม่ชอบปัญหาที่แบบเกิดขึ้นอ่ะแต่วิธีของพี่ฮั่นอ่ะเวลาเขามีปัญหาเขาก็จะคุยเลยพี่มันยังไม่พร้อมไงก็เลยตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรก็พูดมีอะไรก็คุยอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆคุยกันคนมองพี่ฮั่นแบบ so hot so sexy เพราะพี่ชายแกก็แบบว่าทั้งร้องทั้งเต้นนะคะพอเขาไม่อยู่กับคุณพี่จียอนเขาก็ถ้าตอนเนี้ยเขาก็แบบอาจจะแบบแบบเหมือนแบบเปลี่ยนหุ้นไปนิดนึงให้มันแบบเป็นแบบหุ้นหมีต่อให้คุณเปลี่ยนก็ยังฮอตเหมือนเดิม so you should say he's hot แบบเขาเก่งไหมคะ1 ถึง 10ต้องให้มากกว่า10 nice เพราะว่าเขาไม่แผ่วก็เลยพี่ก็ต้องบอกว่าพอบางทีพี่ก็แบบเห็นจังหวะแล้วก็พี่ก็ต้องแกล้งหลับนี่พี่จียอนอันนี้เรื่องจริงหรอแล้วเขาทำไงเขาไม่สะกิดหรอเขาสะกิดแบบที่ได้อย่างเนี้ยแล้วก็แบบพี่ก็เรื่องนี้ก็เคยคุยอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาไหมอยากจะรู้ว่าพอคนหนึ่งความต้องการของคนหนึ่งมันมากกว่าคนหนึ่ง
เอาจริงๆช่วงแรกๆก็คือแบบไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าต่างคนต่างคือแบบไฟโลกอย่างเงี้ยพี่กับพี่ฮั่นก็คบกันมาเกือบนี่ก็น่าจะเป็นปีที่8แหละเริ่มปีที่8แหละอย่างเงี้ยความต้องการมันลดลงเพราะว่าเอาจริงๆพี่ก็มั่นใจว่าพี่ก็เอนจอยเต็มที่ไปแล้วไงไปแล้วแต่คนนั้นเขาไม่แผ่วไงแต่เขาไม่แผ่วไงก็เลยพี่ก็จะเหนื่อยเหนื่อยพี่จียอนว่าคบผู้ชายเกาหลีกับคบผู้ชายไทย what's the difference เรื่องนิสัยก็แล้วกันมีอะไรที่แตกต่างกันไหมไม่จริงเหรอไม่เคยเรียนเกาหลีเหรอYou never date a Korean guy ไม่ต้องเป็นคนคบกันเป็นแฟนก็ได้เคยคุยเป็นคนคุยก็ได้หนูแค่อยากรู้ว่าแต่ว่าอันนั้นมันแค่ puppy love ไงไม่สามารถเทียบกันได้เพราะว่ามันเป็นความเด็กๆที่มันจูนกันได้แต่ว่าเราต้องแบบเลิกกันด้วยสถานการณ์บางอย่างเช่นของพ่อแม่ของพี่อะซีเรียสมากเขาไม่อยากให้มีแฟนตอนเด็กๆก็คือต้องเรียนพอเข้ามหาลัยถึงจะมีแฟนได้อะไรอย่างนี้ตอนช่วงแบบแบบประมาณ middle school มั้งพี่มีแบบรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นคนเกาหลีแล้วก็แบบเขาเป็น high school ใช่ปะแล้วแบบตอนแรกมันก็คือแบบมันก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแบบนี่หรอนี่คือแบบความรักหรออะไรอย่างเงี้ยมันแบบตื่นเต้นไปหมดนึกออกปะแบบแค่แบบจับมือแล้วอย่างเงี้ยตอนนั้นอะฉันคิดว่าแค่แบบกอดกันอะนึกว่าจะมีลูกแล้วโอ้ยเธอก็ตอนนั้นเนาะมันเข้าใกล้กันเราไม่รู้ว่าคนพ่อมันยังไงเพราะว่าไม่เคยโดนสอนอะไรเรื่องเกี่ยวกับ sex education ไงนึกออกปะซึ่งแบบที่เกาหลีก็พี่ก็ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงมีแบบนมผู้หญิงมีแบบประจำเดือนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่มีคือว่าเราต้องเรียนรู้เองหรือเราถามใครคะสมมติตอนวันที่เราเป็นประจำเดือนวันแรกเงี้ยเราก็ถามแม่อย่างงี้เอาพี่คิดว่าพี่จะประจำเดือนครั้งแรกเครียดว่าแล้วอันนี้ก็ต้องแบบบอกกับอมม่ายังไงก็คือแต่ยังไงก็ต้องบอกอ่ะก็เลยแบบแม่เราก็แบบร้องไห้หนูจะตายแล้วพาแม่ไปที่ห้องน้ำอย่างเงี้ยเลือดเต็มโถเลยอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรลูกโตขึ้นแล้วแบบแม่ก็สอนว่าแบบต้องใช้แบบผ้าอนามัยอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวันคืนนั้นก็คือแบบฉันก็ไม่รู้ไงฉันก็ใช้ผ้าอนามัยแบบ upside down น่ะupside down คือเอากาวขึ้นเอากาวขึ้นอีโตซึมซับอยู่ข้างล่างโอ้โหเต็มเตียงเลยจ้าคืนนั้นอะแม่ก็แบบก็ไม่เป็นไรแม่ก็แบบสักให้แต่ว่าคือแบบพี่ชายก็คือตื่นเช้ามาพี่ชายตกใจไงแบบอย่างเงี้ยไอเราก็อายอยู่แล้วไอเราก็เจอพี่เราแพนิคอยู่แล้วแต่แบบหลังจากนั้นก็คือแบบฉันกับพี่ชายก็คือไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปเลยแล้วหนูรู้ว่าตอนพี่เด็กๆเห็นว่าพี่อ่ะมีคนคิดว่าพี่เป็นทอมทำไมเพราะว่าตอนที่พี่อยู่มหาลัยอ่ะตอนนั้นคือเทรนที่เกาหลีก็คือแบบผมสั้นทรงผมเห็ดพี่เป็นคนที่แบบชอบแบบตามเทรนแบบอะไรที่มันแบบแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้แบบอยู่แล้วก็เลยแบบฉันต้องตัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพี่ก็ไปตัดที่เกาหลีมาเลยนึกออกปะอยู่ดีๆวันหนึ่งแบบผู้หญิงผมยาวแบบสวยเลยเขาเป็นแบบเพื่อนฉันแบบเป็นเวลาแบบมีการบ้านหรือแบบมีรีพอร์ตอะไรก็คือแบบต้องทำด้วยกันแล้วก็เป็นคนที่ส่งพี่หรือรับพี่ที่แบบไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นคือวันวาเลนไทน์แล้วพอเลิกเรียนเสร็จแล้วก็คือแบบเขาก็จะแบบส่งพี่อยู่แล้วไงก็คือแบบเราก็อยู่แบบบนรถอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็เขาก็เอาช็อกโกแลตเฟรโรเช่ที่เป็นแบบหัวใจอ่ะแล้วก็ดอกกุหลาบมาให้พี่คืออะไรวะอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆก็เขาให้มาก็เลยแบบนึกว่าแบบโอ้แบบใจดีจังแบบอยู่ดีๆก็เขาก็แบบจับมืออย่างเนี้ย I want to be a special friend กูก็คิดหนัก special friend คืออะไรวะ special friend คืออะไรวะเพื่อนพิเศษเพราะว่าในหัวฉันตอนนั้นคือมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายไงคือทอมเลสเบี้ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ LGBTQ คือไม่มีในหัวฉันfor me it's like yeah you're a special friend but what do you want more than thatแล้วเขาก็พูดว่า it's like more than that แล้วก็นี่ก็บอก what is more than that oh my lord คือเขาถามว่าฉันอยากได้มากกว่านั้นอีนี่ก็ไปถามเขาต่อว่าอีนี่เลยเหรออีนี่ พี่จียอนนะคะก็ไปถามว่าแล้วมากกว่านี้คืออะไรอีกมันไม่เคลียร์เลยเหรอตอนนั้นไม่มีความไม่เคลียร์
มัน ก็เลยแบบคุยบนรถแบบนานมากเชื่อไหมว่าเขาบอกว่ามากกว่านั้นคืออะไรก็ไม่เข้าใจไงเขาก็เริ่มอธิบายว่า it's like a boy and a girl can we be like girlfriends แล้วสิ่งแรกที่ฉันรู้สึกก็คือกลัวเริ่มกลัวว่าผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันได้ยังไงโอเคคือณตอนนั้นคือพี่ก็กลัวแล้วไงแต่ว่าพี่ก็ต้องถึงบ้านก่อนนึกออกปะ Can you just like calm down okay I will like think about it first ก็เลยแบบพอถึงบ้านเนี่ยพี่ก็แค่บอกว่าแบบ oh thank you for everything thank you for everything I will see you tomorrow อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ได้แหละอันเนี้ยก็คือแบบเขาก็ให้ไงก็คือแบบการที่จะทิ้งตรงบนรถก็คือมันก็สมควรเอาเข้าไปด้วยค่ะก็เลยแบบแบบ thank you แล้วก็แบบพี่ก็แบบรีบวิ่งขึ้นบ้านวิ่งด้วยอะแล้วพี่ drop class นั้น and then you never see her again หลังจากนั้นเลยไม่เคยเขามารับไม่มีอะไรเลยตอนนั้นก็คือแบบการที่โทรมาหรืออะไรอย่างเนี้ยพี่ก็ตัดหมดเลยพี่กลัวมากแล้วตอนนี้เหมือนกับว่ายิ่งพี่อยู่ตอนนี้ยิ่งในวงการบันเทิงพี่มีเพื่อนหลายคนที่อยู่ใน community LGBTQ อ่ะใช่ถ้าก็พี่กลับไปได้พี่อยากไปบอกผู้หญิงคนนี้อะไรไหมรู้สึกผิดด้วยแล้วก็รู้สึกแบบ sorry กับเขามากๆที่เขาแบบกล้าที่จะมาบอกเราแล้วเนอะมะแต่ว่าแบบอีนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็เหมือนแบบทำให้เขายิ่งเสียใจหนักกว่าเดิมเพราะว่าพี่ drop class นั้นเลยอ่ะมันก็ intense อยู่แค่แบบว่าจะบอกว่าไปคลาสนั้นอยู่แต่แบบฉันไม่ได้ชอบเธอเหมือนเดิมมันก็อย่างน้อยมันยังไปแต่นี่คือ drop class ใช่ drop class เลยแล้วก็พี่ก็ไม่ไปอีกแล้วไม่ได้เจอกันเลยหรอไม่มีโอกาสได้เจอในมหาลัยเลยหรอหรืออะไรเงี้ยหนีแล้วแบบพอหลังจากนั้นก็คือพี่ก็แบบเข้าไปวงการบันเทิงเสร็จใช่แล้วแบบในค่ายอ่ะก็คือแบบพวกพี่ AR ที่ดูแลศิลปินอ่ะก็คือแบบมีทอมเยอะมากตอนนั้นก็คือยังไม่รู้อีกว่าทอมคือเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยนึกออกปะแล้วแบบพี่ก็ไม่ได้คิดไงแบบพี่ก็แบบถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโชว์นมเลยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็เขาเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบมีคนนึงบอกว่าแบบนี้ไม่ได้หนูว่าแก้ผ้าต่อหน้าผู้ชายมีคนบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้แก้ผ้าต่อหน้าผู้ชายมีคนบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้แค่ถึงโอกาสหาโอกาสได้เฉยทำแบบนั้นก็คืออาจจะทำให้เขารู้สึก uncomfortable เลยก็แล้วแต่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เริ่มรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่ AR ก็คือถามว่าแบบที่เกาหลีแบบมีทอมไหมอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่าไม่มีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นพี่ไปทำงานที่เกาหลีโอ้โหเต็มไปหมดเลยก็เลยแบบเริ่มรู้เลยว่าแบบคนที่ไม่รู้จริงๆก็คือไม่รู้แต่แบบพอเริ่มรู้ก็คือแบบเห็นว่าแบบแบบสังคมแบบนี้ก็คือแบบมีทุกที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเริ่ม respect เขาอะไรอย่างเงี้ยFun fact ด้วยแนวคิดอนุรักษ์นิยมที่ฝังลึกมาเป็นระยะเวลานานทำให้กฎหมายและความรู้เกี่ยวข้องกับกลุ่ม LGBTQIA+ ในช่วงแรกเริ่มเนี่ยถูกต่อต้านเป็นอย่างมากอย่างไรก็ดีภาพของการยอมรับกลุ่ม LGBTQIA+ เริ่มมีมากขึ้นในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาโดยจะเห็นได้ชัดจากความนิยมของวัฒนธรรมประชานิยมหรือว่า pop culture ผ่านโครงการเกี่ยวกับ LGBTQIA+ ที่เกิดขึ้นมากมายเช่นการสร้างรายการหาคู่สำหรับกลุ่ม LGBTQIA+ การพัฒนาซีรีส์แนวรักโรแมนติกเช่นซีรีส์เรื่อง Nevertheless หรือ Love with Flaws นั่นเองค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้ก่อนจากกันไปพี่จอนฝากผลงานหรือว่าฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะตอนนี้ก็คือสามารถเข้ามาใน TikTok Live ได้นะคะก็เพราะว่าไลฟ์ช่ำเข้ามาตั้งแต่3 ทุ่มก็ได้เห็นจียอนทุกวันนานสุดคือเท่าไหร่29 ชั่วโมง 20 นาทีทำไมถึงไลฟ์หนักขนาดนี้สนุกเป็นโลกใหม่โลกหนึ่งที่พี่คิดว่าเฮ้ยมีโลกแบบนี้ด้วยวะอย่างเงี้ยพี่มีช่วงเบิร์นเอาท์มากเราไม่มีความสุขก็เลยเราก็ไม่สามารถที่จะเอนเตอร์เทนคนอื่นได้ด้วยไงเนอะปะใน TikTok หรืออะไรเงี้ยพี่ก็ขายของอยู่แล้วเนอะปะวันนั้นก็คือพี่ก็ขึ้นไปขายของปกติแล้วอยู่ดีๆก็คนเข้ามาแบบเยอะมากๆแล้วเขาก็บอกว่าพี่จีไป PK อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบฉันก็งงว่าอันนี้คืออะไรคืออะไรเป็น player kill แบบสู้ด้วยกันด้วยคะแนนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอันนี้คือแบบคนดูต้องดูในเรื่องแบบกิฟต์แบบของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ชนะเกมอะไรอย่างเงี้ยเจอแบบคนที่แบบอยู่ในโลกนั้นอยู่แล้วก็คือแบบเขาก็สอนพี่แล้วแบบพออยู่ด้วยกันก็คือโหแบบมีแบบนี้ด้วยแล้วเขาเริ่มพูดว่าแบบพี่จีหายไปไหนมาจริงๆแต่พี่ไม่ได้หายไงพี่ก็แบบทำงานอยู่ปกติแต่พวกเขาคือคิดถึงเราแล้วแบบ
ตอนนั้นพี่แค่คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอได้ความรู้สึกหรือได้ความพูดแบบนั้นมากก็พี่ก็ฮิวพี่หายเบิร์นเอาท์เพราะ TikTok Live เลย ส่งให้ไปตามตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ ใช่ค่ะ TikTok ควีนจียอนค่ะ TikTok Live ควีนจียอนก็คือ อันนี้ เรา คื สา อ มารถ เป็นนัมเบอร์วันเลยถ้าเกิดให้ตามตรงนี้เลย ใช่ ได้โอเค มาได้เลย ฝากไปติดตามไลฟ์ของพี่จียอนด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วใครชอบเอพิโซดนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์มีหลายคนดูเอพิโซดลืม subscribe แล้วการ subscribe หรือการ follow พวกเราอ่ะมันมีความหมายมากนะ จริง คนเขาไลฟ์คือแบบเฮ้ยกันดู enjoy ไลฟ์ของพี่จียอน ใช่ ช่วยกด follow ให้หน่อยดูโชว์ของชาชอบอย่างนี้กด subscribe ให้หน่อยนะคะฝากเจนนี้นะคะเจอกัน next time มารายการนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเซ็กเลย บ๊ายบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปเยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence ทุกคนแบบแฟนคลับทุกคนก็คือแบบเขาก็เป็นห่วงว่าแบบเป็นห่วง เริ่มเปิดรายการมาแฟนขับเป็นห่วงแล้วกูไปไม่ถูกเลยทีเนี้ย ทุกคนเป็นห่วงมากคือแบบวันนี้ไปรายการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปรายการของติช่าอย่างเงี้ยติช่าแล้วก็แบบนี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงก็คือแบบไม่ได้แบบอย่าคาดหวังอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนก็บอกว่าพี่ติช่ามีรายการอื่นหรออย่างเงี้ย นอกจากอันนั้นหรออย่างเงี้ยก็รายการอันนั้นแหละ รายการอันนั้นแหละแค่นั้น